ำลังอยู่กับ The Passion Thailand น้องฟ้ากำลังคุยอยู่กับรอนนี่และตอนนี้อาจารย์รอนนี่กำลังแนะนำให้น้องฟ้าของเราไปลงปล่องภูเขาไฟครับระวังตัวด้วยนะน้องฟ้าเป็นห่วงจริงๆTalking about tours, aside from handling some Hollywood celebrities and singers and bands like that, we recommend to our foreign guests for you to see at least the places near Manila, at least like 2 hours travel from the hustle and bustle of the metro. I recommend for you trekking one of the world's smallest volcano we call Taal Volcano. You can trek that one, and then you can go down to the crater, perhaps swim, and perhaps bring some raw eggs and cook it, steaming it, yeah, and then enjoy the scent of sulfur if you're into that, and of course the breathtaking experience because you're going down into the crater and it's an active volcano. Anytime it would burst, it's also described as a complex volcano because we do not know which part of the volcano it will, explode because the lake is also part of the active part of the volcano. So what's distinguishing feature with this volcano is that there is a lake, there's an island within the lake, and it's just part of the big caldera. It was actually a very, very huge volcano long time ago. So yeah, and there are also like trapped fishes there like sardines, which is already like they evolved from saltwater fish into freshwater fish. Yeah, we call it the tawili, so you can also try that in Taal. Yeah. When I was inside the crater, it was tiring because you really need to trek, but if you're really athletic, that wouldn't be a problem. But in my case, I took the horse. Okay, so I took the horse, and then it was hot, really hot. Remember, that's a volcano island. So aside from the steam that you would see around you, it's like an abandoned forest. Okay, so that's a very tough environment that you would imagine like how come these bushes and shrubs survived here, and the smoke are everywhere, the vents are everywhere. And for me, that's already amazing. And of course, it's more breathtaking when you see the main crater. So you would almost forget that you're tired. ใครได้อาจารย์ประวัติศาสตร์มาเป็นไกด์ให้นี่สบายเลยครับรับรองว่าข้อมูลแน่นสุดๆอย่างคลิปนี้นายอาจารย์รอนนี่เขาก็แนะนำเส้นทางแบบอันซีนให้น้องฟ้าของเราเดินทางไปปล่องภูเขาไฟท่าอันซึ่งแม้จะเป็นภูเขาไฟที่เล็กที่สุดในโลกแต่มีวงเล็บต่อท้ายด้วยว่ามันยังประทุอยู่ค่ะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ประทางกัสค่ะฟ้ากำลังจะพาทุกคนข้ามทะเลสาบไปเพื่อที่จะไปภูเขาไฟทาวค่ะเป็นภูเขาไฟที่เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่เล็กที่สุดในโลกเลยนะคะที่ยังประทุอยู่ค่ะแต่ความจริงแล้วภูเขาไฟตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าจุดที่เรายืนอยู่จุดที่ฟ้ายืนอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะก็เคยเป็นภูเขาไฟเหมือนกันแต่ว่าไม่ประทุแล้วทะเลสาบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาไฟด้วยค่ะมันก็สามารถประทุได้ทุกเมื่อเลยค่ะเดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนไปตามเส้นทางที่นักเดินทางส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เห็นกันนะคะเป็น Secret Trail ของภูเขาไฟทาอัลค่ะตามมาเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าทะเลสาบที่น้องฟ้ากำลังนั่งเรือผ่านอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาไฟด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่น้องฟ้าเธอจึงต้องใส่ชูชีพเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยแหมอุ่นใจขึ้นเยอะเลย
อาจจะเป็นเส้นทางที่นักเดินทางส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะเพราะว่าจุดชมวิวปกติเนี่ยจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะเกาะที่เห็นเล็กๆตรงนั้นเป็นเกาะชื่อเกาะ Volcano Point นะคะแล้วน้ำเค็มตรงนี้ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตมากมายเลยค่ะก็อย่างเช่นงูนะคะแล้วก็ปลาต่างๆก็ต้องระวังกันนิดนึงค่ะเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับทะเลสาบนี้ก็คือว่าทะเลสาบเล็กๆข้างในภูเขาไฟตัวนี้นะคะเป็นทะเลสาบที่เป็นน้ำเค็มส่วนทะเลสาบที่เราเห็นด้านนอกตรงนั้นนะคะเป็นทะเลสาบน้ำจืดก็แปลกดีนะครับอยู่ๆทะเลสาบด้านในสุดกลายเป็นน้ำเค็มไปได้ยังไงทั้งที่ถูกล้อมรอบด้วยน้ำจืดว่าแต่นี่กำลังจะไปไหนกันอีกล่ะครับอย่าบอกนะครับว่าโอ้โหลงมากลางปล่องภูเขาไฟกันเลยนะครับเนี่ยถ้ามันระเบิดขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครับทำไมไม่เอาเสื้อชูชีพมันด้วยควันขโมงเลยน้ำตรงนี้ร้อนมากแล้วตรงนี้เนี่ยมันมีจุดที่น้ำในอุณหภูมิไม่เท่ากันด้วยนะคะก็จะมีจุดที่ตื้นกว่านิดนึงจุดตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำค่อนข้างร้อนแต่ว่าถ้าเป็นจุดที่ลึกออกมานิดนึงนะคะก็จะเป็นจุดที่น้ำเนี่ยพอจะลงไปว่ายได้นะคะก็เดี๋ยวไปจุ่มขากันดีกว่าตรงนี้ฟ้ามาถึงตรงที่น้ำค่อนข้างลึกนะคะแต่ว่าด้านนี้เนี่ยมีฝนก็เลยจะค่อนข้างตื้นแล้วก็สามารถเดินได้ค่ะเดี๋ยวลองมาจุดฟ้ากันดีกว่าจริงๆน้ำไม่ร้อนเลยนะคะน้ำในอุณหภูมิปกติมากเลยแล้วก็เดินได้สบายๆน้ำใสมากๆก็เห็นไกลเขาบอกว่ามีงูด้วยนะคะแต่ว่าฟ้าก็ไม่เห็นว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอะไรตรงนี้อาจจะต้องอยู่ตรงกลางๆอะค่ะอาจจะมีพวกปลาอะไรนิดหน่อยข้างบนภูเขานั้นนะคะจะเป็นจุดที่ปกตินักเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินทางมาเพื่อชมวิวของทะเลสาบที่อยู่ในภูเขาไฟทาอัลที่อยู่ในทะเลสาบอีกทีนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟ้าอยู่ตรงใจกลางของภูเขาไฟทาอัลเลยค่ะก็คือตรงนี้เป็นทะเลสาบที่อยู่ข้างในสุดแล้วเดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนชมกันนะคะจุดทางด้านนู้นที่เป็นจุดที่ตื้นกว่าเนี่ยจะเป็นจุดที่ค่อนข้างร้อนคืออุณหภูมิของทะเลสาบตรงนี้ค่ะจะไม่เท่ากันจุดที่ตื้นกว่าจะเป็นจุดที่ร้อนมากๆแล้วก็จุดที่ลึกตรงนี้ค่ะจุดที่ลึกที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่พอจะดำได้สมมติว่าใครต้องการจะมาว่ายน้ำแล้วก็ลองมาได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการว่ายน้ำในภูเขาไฟนะคะก็สามารถมาได้เลยค่ะภูเขาไฟนี้นะคะก็เป็นภูเขาไฟที่มีความแอคทีฟเป็นอันดับ2เลยค่ะรองจากอีกที่หนึ่งซึ่งก็อยู่ในฟิลิปปินส์เหมือนกันก็ต้องหวังว่ามันจะไม่ปะทุขึ้นมาในตอนนี้นะคะเมื่อกี้อาจารย์เจเขาบอกฟ้านะคะว่าเรื่องของการปะทุของภูเขาไฟเนี่ยอาจจะไม่ต้องระวังมากเพราะว่าเขามีจุดต่างๆของภูเขาไฟที่เขาสามารถจะวัดแล้วก็ช่วยพยากรณ์เรื่องของการประทุของภูเขาไฟได้ค่ะก็ถือว่ารอดตายไปรอบนี้แล้วก็เขาก็จะวัดทุกวันเลยนะคะเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยแล้วก็เนื่องจากมีคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะนี้ซึ่งเป็นภูเขาไฟด้วยค่ะนี่ก็10 นาทีก็ได้ไข่ออนเซ็นมานะคะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าและแล้ว
ภารกิจกินไข่ต้มดมกลิ่นซัลเฟอร์ก็ผ่านไปได้ด้วยดี อันซีนสมกับเป็นทริปแนะนำจากยอดไกด์อย่างอาจารย์รอนนี่จริงๆครับ คนอื่นเขามาหยุดแค่ขอบๆนี่เดินลงไปสักกลางปองเลย สุดยอดจริงๆ ยกนิ้วให้เลย สัปดาห์หน้าพิเศษสุดๆ นักเดินทางเกือบ 50 ชีวิตจากทั่วโลก จะมารวมกันจุดประกายแพชชั่นให้กับเราครับ พร้อมกับสถานที่สุดฮิตที่นักเดินทางนิยมไปกันมากที่สุด จะสวยงามอลังการขนาดไหน เสาร์หน้า 10 โมงเช้ามาพบกันครับ